นี่เป็นการเล่นวอลเลย์นะคะของ3-7นะคะวันนี้ชุมนุมว่างๆก็เล่นกันแนทมาเลยแนทหลบหน่อยเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันอีกนะคะ